พี่โบมีความรู้เรื่อง Scientology มากน้อยแค่ไหนฮะขอเช็คความรู้กันเคยดูคลิปคร่าวๆมาบ้างว่ามันก็ใช้คำว่าเป็นองค์กรแล้วกันเป็นองค์กรที่มีตัวตนมายาวนานแล้วแล้วก็มีเรื่องราวที่กูฟังแล้วก็เชื่อเรื่องจริงเหรอวะไม่รู้เรื่องจริงไหมแต่ว่าเหมือนกับว่าถึงขนาดแบบมีการส่งสปายจากตัวขององค์กรเนี่ยเข้าไปในองค์กรรัฐเพื่อที่จะแบบว่าไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ให้มาสืบสวนสอบสวนตัวองค์กรไม่ให้มาเปิดเผยอะไรแบบนี้มีเรื่องราวประมาณนั้นคือมันก็มีหลายเพจนะเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Scientology อยู่แล้วอย่างเช่นพี่เผือกทางไทยรัฐหรือว่านายอาร์มก็เคยพูดเรื่องนี้แต่ว่าผมจะมาเล่าในมุมมิติใหม่ที่ทั้งสองคนที่เคยทำเรื่องนี้ไปแล้วนะไม่เคยเจอนี่เลยผมมีอย่างแรกผมมีหลักฐานนี่ฮะอันนี้เป็นโบรชัวร์ของ Scientology เลยเหรอภาษาจีนเหรออยู่ข้างๆบ้านกูพี่บวงกูบอกให้ว่า นี่อันนี้ก่อนเลยคือพออาทิตย์ที่แล้วคนเขาทักมาเนี่ยกูก็มันทำให้มันเรื่องนี้มันเข้ามาอยู่ในสมองกูแต่ว่ากูก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดมุมไหนดีจนเมื่อประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมาผมขับมอไซค์ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟนแล้วผมก็ไปหยุดอยู่หน้าตึกหนึ่งแล้วผมก็มีสอบถามว่าเฮ้ยที่นี่มีโบสถ์คริสต์ไหมถามแฟนนะว่าในเมืองนี้มันเรื่องศาสนาเป็นยังไงบ้างแฟนผมก็บอกว่าก็โบสถ์คริสต์ก็มีน้อยมีโบสถ์ของมอร์มอนนิดนึงแล้วกูก็ถามว่าแล้วเคยได้ยินคำว่า Scientology ไหมแฟนผมก็บอกว่านี่ไงอ้าวไอ้เหี้ยพอกูถามปุ๊บกูหันไปปุ๊บทางซ้ายกูยืนอยู่หน้าตึกสำนักงานอยู่ใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวที่กูมากินประจำอยู่แล้วแต่กูไม่เคยสังเกตเลยพอเงยขึ้นไปจริงๆกูถ่ายรูปไว้แต่กูไม่อยากเอามาใช้เดี๋ยวมันจะโจมตีกันหน่อยเอาเป็นว่าขึ้นเลยว่า Scientology Department อะไรประมาณนี้ใหญ่เลยแล้วข้างหน้าก็มีโบรชัวร์เสียบอยู่กูไปเอาโบรชัวร์มาทุกอันเลยตึกคืออย่างแรกต้องพูดก่อนว่า Scientology เนี่ยมีออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะก็แนวแบบวัดไทยที่แบบว่ามีสาขาทั่วโลกอะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้เป็นโบรชัวร์ตัวสำคัญของเขาอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปไอ้ตัวอื่นมันก็จะแบบว่าเป็นคอร์สโปรแกรมหรือว่าเป็นโบรชัวร์ขายหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ผมกำลังจะพูดเรื่องของ Scientology ในมุมของคนที่รู้น้อยหรือไม่รู้เลยแต่ถ้าคนที่เคยศึกษามาอยู่แล้วเคยได้ยินมาอยู่แล้วอาจจะข้อมูลมันอาจจะซ้ำบ้างนะพอผมเอาโบรชัวร์ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยผมก็ให้แฟนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะกูให้แม่งแปลกูยาวเลยนั่งสูตรก๋วยเตี๋ยวไปด้วยแล้วก็นั่งแปลไปด้วยข้างหน้าปกเนี่ยประมาณว่าคุณอยากรู้จักตัวตนคุณมากกว่านี้อีกไหมอันนี้คือโบรชัวร์เปิดขั้นต้นมาเปิดมาข้างในเนี่ยเป็นให้มึงกรอกประวัติส่วนตัวแล้วเป็น questionnaire เนี่ย200 คำถามนี่แล้วถามมึงยิบเลยเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือที่เขาเรียกกันว่า personality test อันนี้คือทำ MBTI ป่ะเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ MBTI แต่ว่าลักษณะคำถามมันจะคล้ายๆกันคือเขาพยายามจะรู้จักเรามากขึ้นนะในเชิงขนาดที่นี้อธิบาย Scientology แบบไล่จากภาพใหญ่มาภาพเล็กสำหรับคนที่ไม่รู้กันยังมีคนจำนวนมากคิดว่า Scientology กับกลุ่มที่เชื่อว่าโลกแบนเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันต้องบอกกันว่าไม่ใช่บางคนอาจจะคิดว่า Scientology เป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มคริสเตียนไม่ใช่อีกเหมือนกันไม่เกี่ยวเลยเหตุผลที่เขาใช้คำว่า Scientology เพราะว่าใช้คำว่า Science แล้วมันดูเท่ดีมันดูน่าเชื่อถือว่ามีหลักการมีเหตุผลใช่คือ Scientology มันเป็นลัทธิที่ก่อตั้งมาเนี่ยยุครุ่งเรืองของเขาเนี่ยมันเป็นช่วงปี 1950 ถึงปัจจุบันมันเป็นช่วง80 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าถ้าให้ผมอัปเดตปัจจุบันแล้วนะทุกวันนี้ Scientology ยังมีอยู่แต่ตกต่ำลงมากแล้วเรียกได้ว่าเข้าสู่เฟสระยะของคำว่าอวสานแล้วคือยังมีอยู่นะแต่ไม่ใช่ยุคทองของเขายุคทองของเขามันได้ผ่านไปแล้วนะซึ่งคนที่เป็นคนก่อตั้งเนี่ยชื่อรอนฮับบาร์ดเนี่ย
เป็นนักเขียนนิยายแฟนตาซีแล้วมาผันตัวเองมาเป็นเจ้าลัทธิทีหลังเพราะฉะนั้นคุณพอจะเห็นเลยว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะเป็นประมาณไหนในยุคเริ่มต้นเนี่ยช่วงปีแล้วต้องนึกภาพไปก่อนนึกภาพไปที่อเมริกาสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ผู้คนยังไม่ได้มีการศึกษามากยุคที่วิทยาศาสตร์กำลังเป็นที่เฟื่องฟูเพราะว่าหลายซึ่งวิทยาศาสตร์การผลิตอาวุธหรือการทำนิวเคลียร์เนี่ยมันก็คงไม่เกิดมันคงจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงสงครามขนาดนั้นเพราะฉะนั้นในยุคแห่งอุตสาหกรรมโอ้โหเรียกว่าวิทยาศาสตร์นี่คือเป็นพระเอกที่เรียกว่าเป็นอาวุธสำคัญของยุคสงครามโลกครั้งที่2เลยเพราะฉะนั้นพอหมดสงครามโลกครั้งที่2ปุ๊บเนี่ยก็ไอคุณฮับบาร์ดเนี่ยก็เอาความสามารถในการเขียนนิยายตัวเองเนี่ยมาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Dianetics เดี๋ยวนี้เวลาไปหลายๆสาขาบางทีเราจะไม่เห็นคำว่า Scientology แล้วนะเพราะว่าคำนี้มันเหมือนชื่อมันเสียแล้วอ่ะเขาก็จะยังต้องหาชื่อใหม่เขาก็จะใช้ชื่อดั้งเดิมเริ่มต้นของเขาตอนที่เขาเริ่มลัทธินี้ใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Dianetic ที่แปลว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ถ้าเข้าใจชื่อนี้บางคนพอพูดถึงว่าลัทธิบางคนอาจจะนึกว่าลัทธิมันต้องเป็นความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือก๊อดอะไรอย่างนี้ซึ่ง Scientology เนี่ยมันมีหลายมิติหลายเลเวลของคำว่าเซตความเชื่อที่เขาใช้สำหรับกลุ่มผู้ติดตามเขาเราต้องไล่ไทม์ไลน์แบบเป็นคนประสบพบเจอคนที่เขาเข้าไปอยู่ใน Scientology ในยุคเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจากอันนี้พี่บุ๋มก็คืออยากพัฒนาตัวเองอยากรู้จักตัวเองเขามีวิธีการขยายลัทธิของเขาด้วยวิธี3แบบวิธีแรกคือเขาเขียนหนังสือ Dianetics ก่อนแล้วก็กระจายออกไปก็จะมีเขียนเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของเขามันจะมีตำนานของเขาแต่ว่าเขาจะเขียนบางๆส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองเป็น self help self improvement แล้วก็การสำรวจตัวเองเป็น self reflection พูดง่ายๆคือเป็นหนังสือทางจิตวิทยาที่จะทำให้มึงรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นมึงจะปรับปรุงตัวยังไงมึงจะแก้ไขปัญหาตัวยังไงปัญหาการสื่อสารปัญหาความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็เป็นหนังสือจิตวิทยาเบื้องต้นตามความคิดของเขาเขาก็จะกระจายหนังสือก่อนและอย่างที่2คือเขาจะจ้างดาราที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาให้กันยอมรับคล้ายๆกับดีไอคอนจ้างผู้มีชื่อเสียงมาแล้วก็บอกว่าผมก็ใช้อยู่นะผมก็ร่วมอยู่นะมันก็ดีนะมันก็ดีกับชีวิตผมและส่วนที่3ก็คือ personality test ก็คือไอตัวโบรชัวร์ที่ผมโชว์นี่แหละสิ่งที่มันเป็นคอสำคัญเลยมันคือตัวนี้คนอเมริกันจำนวนมากเนี่ยเคยอ่านหนังสือ Dianetic แต่ว่ามันก็เป็นแค่หนังสือแต่สิ่งที่ทำให้มันเกิดลัทธิมันเป็นเรื่องของการทำ personality test ที่เขาเอาไว้จับคนที่มีปัญหากับชีวิตอยู่แล้วมึงเข้าสังคมไม่ได้มึงอยู่ตัวคนเดียวมึงรู้สึกไม่ชอบตัวเองไม่มีความมั่นใจรู้สึกตัวเองไม่มีค่าพอมึงทำ personality test เขาเนี่ยแรกๆก็ยังดูปกติอยู่ถามเรื่องว่าคุณเครียดบ่อยแค่ไหนคุณเคยมีความอะไรแต่พอมึงยิ่งทำลึกเข้าไปเรื่อยๆนะมึงจะยิ่งรู้สึกซึมเศร้าขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือ personality test ที่คนเขาเคยทำเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ไปหาดูได้ใน YouTube มีเยอะแยะเรียกว่ามันเป็นคำถามที่ชักจูงที่จะทำให้มึงค่อยๆดิ่งเหรอที่จะทำให้มึงค่อยๆนึกถึงปัญหาในชีวิตใช่เริ่มทำให้มึงรู้สึกว่าชีวิตมึงมีปัญหาแล้วมี Scientology เนี่ยเป็นคำตอบแล้วนี่คือวิธีการเริ่มต้นของเขาคือเข้าผ่าน personality test มึงก็เข้าไปสมัครใช่ไหมแล้วพอมึงไปถึงปุ๊บเนี่ยที่องค์กรนี้เนี่ยที่เขาใช้คำว่าโบสถ์เหมือนกันเขาใช้คำว่าโบสถ์ Church of Scientology เข้าไปข้างในมันก็จะมีชุมชนมีเคาน์เตอร์จ่ายเงินมีอะไรอย่างเงี้ยมีฟิตเนสมีซาวน่ามีห้องเรียนมีห้องอบรมมีห้องนั่งทำสมาธิแต่ที่พิเศษเลยที่มันดูไม่อย่างอื่นมันดูปกติอบรมก็เข้าไปนั่งคุยก็มีคนมานั่งผู้อบรมก็มาสอนมึงนู่นนี่นั่นที่ไม่ปกติคือมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่ากิจกรรมออดิตพี่บอกเคยได้ยินไหมอันนี้น่าจะใช่สิ่งที่กูได้ยินมาแหละเพราะว่ากูไปดูช่องที่ในอาร์มเขาสรุปมาเหมือนกันออดิตนี่คือแบบอารมณ์แบบว่าเช็คบาปปะเช็คบาปในตัวมึงแล้วก็ล้างบาปอะไรประมาณนี้ปะใช่ป่ะวะคือในมุมของ Scientology เนี่ยเขาจะมองว่าถ้ามึงมีปัญหาข้างในตัวมึงเนี่ยปัญหานั้นน่ะมันเกิดจากจิตวิญญาณอย่างอื่นโอ้โหอธิบายเรื่องนี้มันอาจจะลึกนิดนึงแต่เอาเป็นว่าเขาอาจจะมีอุปกรณ์เครื่อง
เป็นเครื่องที่ดูเหมือนเป็นเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะสำหรับสมัยนั้นนะมันดูว้าวมากเป็นแท่งให้มึงจับเนี่ยแล้วก็ให้มึงนั่งนึกถึงปัญหามึงนึกถึงแบบเหมือนคล้ายๆทำสมาธิอ่ะคือการที่มึงไปนั่งในห้องอบรมเนี่ยเขาเรื่องที่เขาสอนเรื่องที่เขาแนะนำมันก็ดูเป็นเรื่องปกติเว้ยคนมันเลยเชื่อได้ไงว่าเฮ้ยมีปัญหาเข้ากับแม่ไม่ได้ไม่มีความรักไม่มั่นใจในตัวเองทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็คุยเรื่องพื้นฐานที่คนที่รู้จิตวิทยาเบื้องต้นอ่ะมันก็พอจะไกด์ทางได้แต่พอมึงเริ่มมาเข้าไอ้เครื่องนี้แล้วเนี่ยเครื่องออดิตนี่ก็คือเป็นเหมือนเครื่องที่ทำให้มึงนั่งทำสมาธิแล้วเคลียร์กับสิ่งที่ติดค้างอยู่ในจิตวิญญาณมึงแล้วถ้ามึงเคลียร์ผ่านมึงก็จะสามารถอัพเลเวลได้และทุกครั้งที่มึงจะเข้าไอ้โหมดเคลียร์เนี่ยมึงต้องจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า2,000 3,000 5,000แล้วแต่ที่แล้วในช่วงเวลาที่มึงอยู่ในองค์กรเนี่ยมึงต้องออดิตอยู่ตลอดเวลาก็คือมึงต้องจ่ายต้องดูว่ามึงมีบาปไหมมึงมีอะไรพลังลบในตัวอะไรก็ว่าไปใช่แล้วพอมึงออดิตแล้วมึงได้อัพเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีตารางว่าตอนเนี้ยจิตวิญญาณมึงเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนแล้วมึงได้เคลียร์มาขนาดไหนแล้วและยิ่งมึงขึ้นสูงไปเรื่อยๆเนี่ยมึงก็จะมีสิทธิ์เข้าถึงชุดข้อมูลที่เป็นขุมทองแห่งความลับที่ว่าคนธรรมดาถ้ามึงเป็นคนปกติแล้วมึงเพิ่งเข้า Scientology เนี่ยมึงจะไม่มีสิทธิ์รู้ได้ไม่มีสิทธิ์รู้ข้อนี้เพราะมึงยังเป็นคนเหมือนกับจิตวิญญาณมึงยังสกปรกกันไปมึงยังเปราะบางกันไปมึงรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามให้มึงมาเข้าคอมมูนิตี้นี่ก่อนแล้วก็มึงมีปัญหาส่วนตัวมึงก็มาคุยกับเขามีปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ยมึงก็มาแลกไปคือช่วงแรกที่มึงเข้าไปเนี่ยมันดีเว้ยนึกภาพไหมมันช่วยได้สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วไม่มีเพื่อนไม่มีทางออกอันนี้เราพูดถึงหลายปีที่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นคนมันเข้ามามันรู้สึกคอมมูนิตี้นี้ดีให้คำปรึกษาที่ดีเรามีเพื่อนเพิ่มขึ้นมันก็เริ่มขยายแล้วยิ่งดาราดังๆอย่างทอมครูซนี่ก็คือเมื่อก่อนถ้ามึงเรียกว่าไมเคิลแจ็คสันเบอร์หนึ่งวงการดนตรีทอมครูซแม่งก็เบอร์หนึ่งวงการหนังอ่ะหล่อมากมันมีช่วงนึงที่ทอมครูซมันพีคมากๆแล้วทอมครูซออกมาบอกคนทั้งโลกว่า Scientology เปลี่ยนชีวิตให้ผมดีขึ้นขนาดไหนจอห์นโทโวตาก็ถือว่าเป็นดาราเบอร์ต้นๆอีกคนหนึ่งแล้วออกมาบอกว่า Scientology ทำให้ผมมีวันนี้ทำให้ผมดีขึ้นอะไรยังไงเป็นคอมมูนิตี้ที่น่ารักโอ้โหเท่านั้นแหละช่วงประมาณปี 80-90 น่ะ Scientology แม่งระเบิดปึ้งคนแม่งแห่แหนเข้าไปเงินแม่งหลั่งไหลเข้าไปทีนี้ความแปลกของมันก็คือว่ามันมีดาราคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลียเรมินีก็เป็นดาราท่านหนึ่งเหมือนกันอาจจะไม่ดังมากคู่กับลิซ่ามารีเพรสลีย์คนในครอบครัวของเอลวิสเพรสลีย์เคยตกไปเป็นทาสของ Scientology แล้วเขาหนีออกมาได้แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าข้างในมีอะไรคุณลีอาเรมินีเนี่ยเล่าในโจโรแกนพอดแคสต์เมื่อ7 ปีที่แล้วตอนที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยเป็น Scientology ทั้งครอบครัวเลยคือพ่อแม่นี่สายสุดแล้วตัวเองเกิดมาเนี่ยก็เป็น Scientology แล้วเพราะเลือกอะไรไม่ได้เราต้องไปตามพ่อแม่คือพ่อแม่ก็ใส่ตั้งแต่เด็กแล้วชีวิตเนี่ยนอกจากมึงไปโรงเรียนมึงต้องขวนขวายพัฒนาชีวิตมีอาชีพการงานเนี่ยมึงยังต้องพยายามอัปเกรดโลกจิตวิญญาณมึงด้วยแล้วครอบครัวนี้ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยก็ใส่ทรัพยากรลงไปเยอะมึงก็ผ่านการออดิตนั่งจับไอ้แท่งเหี้ยนี่แล้วก็วันนี้ไปทำอะไรผิดมาทำไมเราถึงมีอารมณ์โกรธทำไมเราถึงเศร้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆกับการทำสมาธิบวกกับการล้างบาปไอพิธีการออดิตเนี่ยมันเหมือนกับทำสมาธิของพุทธบวกกับการล้างบาปของคริสต์เอามารวมกันแล้วมีอุปกรณ์เทคโนโลยีเป็นเครื่องวัดถ้าเครื่องวัดบอกว่าผ่านแล้วดีแล้วก็มึงก็โอเคเรื่องนี้มึงเคลียร์แล้วแสดงว่าที่มาสารภาพกับเรานะคุณได้ทำสมาธิแล้วคุณได้แก้ปัญหามันแล้วถ้าเครื่องบอกว่ายังซึ่งไอ้เครื่องเฮียเนี่ยวิ่งมั่วเลยมันแบบว่าวัดหาแล้วนะเหมือนมึงแรนดอมอ่ะคุณลีอาเรมินีเนี่ยบอกในโจโรแกนพอดแคสต์ว่าถึงจุดหนึ่งเลเวลสูงแล้วเนี่ยวันที่มึงสามารถเข้าไปถึงไอชุดข้อมูลที่เป็น secrecy แล้วเนี่ยที่ไม่มีใครทั่วไปรู้เขาบอกว่าถ้าเลเวลไม่ถึงเนี่ยต่อให้มึงรู้มึงก็ห้ามพูดเพราะมันเป็นความลับสวรรค์ถ้ามึงรู้เรื่องนี้แล้วมึงบอกคนอื่นคนที่ได้ยินปุ๊บตายเลยอันนี้เป็นความรับไม่ไหวสมองรับไม่ไหวมันเป็นความเชื่อของในกลุ่ม Scientology ระดับ Elite ที่มึงขึ้นมาถึงขั้นสูงมึงอยู่มาหลาย10 ปีแล้วแล้ว
เลียเรมินีบอกว่าคนมันเชื่อกันอย่างนั้นจริงๆเว้ยตัวเขาก็เชื่อว่าเขาบอกว่าตอนเขาเด็กๆอ่ะเขารู้แล้วว่าพ่อแม่เขาอ่ะไปขั้นเลเวลท็อปแล้วพ่อแม่เนี่ยจะไม่พูดเรื่องนี้กับลูกแล้วบางทีลูกก็อยากจะรู้เพราะรู้ว่าลัทธิเรามันมีความเชื่ออยู่นะแล้วก็ไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตแล้วก็อ๋อไปรู้เรื่องพวกนี้แล้วพยายามถามพ่อแม่ก็จะไม่พูดก็บอกอะไรไม่รู้เรื่องแต่พอโตขึ้นเขารู้ว่าพ่อแม่เขาอะรู้อยู่แล้วจนวันหนึ่งที่เขาอายุประมาณสักเลสเซ28อะไรเนี่ยเขาได้ออดิตจนมาถึงเลเวลที่ว่าวันนี้กูจะไปปลดล็อกเขาเล่ารายละเอียดวันปลดล็อกให้ก็คือว่าวันที่เลเวลมึงถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพามึงไปในพื้นที่พิเศษเป็นที่ลับแล้วเขาก็จะมีกระเป๋าเอกสารแล้วในกระเป๋าเอกสารเนี่ยก็จะมีความลับซ่อนอยู่ข้างในมีเอกสารที่พระบิดาหรือไอคนที่ชื่อว่าลอนฮับบาร์เนี่ยมันเสียชีวิตไปแล้วนะเคยเขียนบันทึกเกี่ยวกับความจริงคล้ายๆไบเบิลเป็นไบเบิลไม่กี่แผ่นที่เก็บรักษาไว้ในหีบที่มีกุญแจล็อกแล้วพอมึงได้ไอหีบนี่มาเนี่ยมึงจะต้องใช้ไอ้เหี้ยแม่กุญแจเนี่ยคล้องล็อกระหว่างกระเป๋ากับแขนมึงให้ไม่หายไปไหนคือมันมีค่ามากแล้วมึงก็จะถูกนำพาไปที่ห้องหนึ่งแล้วมึงอ่ะจะมีโอกาสเปิดอ่านไอเอกสารพวกนี้ได้เนี่ยเฉพาะในห้องนี้เท่านั้นหลังจากนั้นมึงก็ต้องเอาเอกสารเนี่ยคืนเพราะฉะนั้นในโลกของคนที่อยู่ Scientology เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาใฝ่ฝันมากๆที่ว่ามึงจะสามารถอัปเกรดตัวเองจิตวิญญาณมึงจะเคลียร์ไปถึงเลเวลสูงๆได้คล้ายกับว่าเหมือนกับแบบนั่งสมาธิแล้วมึงจะนิพพานอะไรประมาณนี้เลเวลนิพพานมึงจะกลายเป็นพระอรหันต์ฟีลประมาณเดียวกันเลยก็คือหลายๆคนก็ใฝ่ฝันตรงนี้แล้วพอมาถึงตรงนี้บางคนก็ลงทุนทำงานให้กับ Scientology ต้องปกปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรียกว่า invest ชีวิตกัน20-25 ปี30 ปีเลยแล้วมันมีหลายคนที่บอกว่าผมได้มีโอกาสเข้าไปในห้องนั้นเปิดกระเป๋านั้นแล้วอ่านเอกสารนั้นที่เขาหวังว่าพอมึงรู้ปุ๊บมึงจะแบบมึงล่างทองเลยแบบคือสมองมันจะเปิดมันจะอัปเกรดไปอีกเลเวลนึงกูจะไม่ใช่มนุษย์ละสิ่งที่มันอยู่ข้างในมันเป็นเรื่องราวที่ลอนฮับบาร์เนี่ยเขียนอธิบายเกี่ยวกับความเชื่อของเขาว่าอะไรคือความจริงที่แท้ทรูที่เรียกว่าจริงยิ่งกว่าจริงไอ้โลกเราไอ้ศาสนาคริสต์ที่ทุกคนเชื่อกันมาพระเจ้าพระเยซูศาสนายิวไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระของชนเผ่าพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นดวงวิญญาณที่อยู่อีกดาวหนึ่งแล้วมีผู้คุมวิญญาณที่ชื่อว่าเซนูเป็นเหมือนกับว่าผู้คุมวิญญาณแล้วทุกจิตวิญญาณทั้งตัวรวมทั้งตัวมึงกับตัวกูเนี่ยเราจริงๆคือพระเจ้าจริงๆทุกจิตวิญญาณเนี่ยมีพลังเขาเรียกว่า God like power แต่ว่าในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยมันสร้างปัญหามากมายเซนูก็เลยถอนพลัง God like power นี้ออกมาแล้วเอาวิญญาณที่เปราะบางและมีปัญหาพวกนี้เนี่ยแช่แข็งแล้วเขาก็นั่งยานจากดาวนั้นมาเนี่ยแล้วก็มาทิ้งวิญญาณพวกนี้เอาไว้ที่ปล่องภูเขาไฟที่กำลังใกล้จะระเบิดที่ Planet Earth ก็คือโลกของเราแล้วพอทิ้งมาปุ๊บก็อยากจะกำจัดไอ้พวกวิญญาณพวกนี้ก็ทิ้งระเบิดไฮโดรเจนบอมที่เซนูเป็นผู้คิดค้นระเบิดนิวเคลียร์ไฮโดรเจนบอมมาอีกหนึ่งรอบพี่นะวิญญาณพวกนี้มันไม่ตายแล้วมันก็เลยแทรกซึมแล้วก็ไปแย่งมนุษย์เกิดประมาณว่ากูเนี่ยบิ๊กเนี่ยกูคือวิญญาณที่รอดมาแต่ว่ากูมาแย่งทารกที่กำลังเกิดตรงนี้แล้วเขาบอกว่าในช่วงที่ทารกกำลังเกิดเนี่ยพวกเนี้ยมันจะแย่งกันเข้าเยอะมากเพราะฉะนั้นใน1 คนเนี่ยมันจะมีเซนูเป็นล้านเลยที่มาแย่งกันเกิดเพราะว่ามันไม่อยากเป็นวิญญาณเล่ร่อนนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเจ็บป่วยทั้งร่างกายทำไมคนเราถึงเจ็บป่วยทางจิตใจทำไมเราถึงมีปัญหาที่ว่ามึงเหงามึงเปล่าเปลี่ยวมึงอ่อนแอมึงเศร้ามึงโกรธหรือว่ามึงมีมะเร็งหรือมึงเป็นเบาหวานมันเป็นเพราะมันมีวิญญาณร้ายอยู่ข้างในแล้วการทำออดิตเนี่ยคือการที่มึงทำสมาธิแล้วพยายามจะบอกกับวิญญาณตัวอื่นๆในร่างกายมึงว่าร่างนี้เป็นของกูมึงต้องออกไปมึงไม่ควรจะมาทำให้กูเจ็บป่วยแบบนี้อันเนี้ยคือเนื้อหาเชิงลึกก่อนหน้านี้มันไม่มีใครรู้เลยเว้ยมันเป็นเพราะว่ามันมีคนที่มันเคยอยู่ใน Scientology แล้วมันไปเปิดอ่านมาแล้วมันเอาออกมาเล่าให้ฟังมาถึงมีคนมาเขียนสรุปกูถึงมาเล่าให้มึงฟังได้จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ 4-50 ปีที่แล้วเรื่องพวกนี้มันไม่มีใครรู้เว้ยแล้วมันก็เลยเป็นภาพว่าอ๋อโลกของ Scientology มันมีความเชื่อประมาณนี้นะ
อืมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงมีคนที่ดีดตัวหนีออกมากันเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนักในระดับหนึ่งแล้ววิญญาณพวกนี้ในศัพท์ของคน Scientology เขาจะใช้คำว่าเททันแล้วการที่มึงอัปเกรดเข้าออดิตแล้วเคลียร์เนี่ยไม่ได้แค่ว่าเป็นการกำจัดวิญญาณอื่นๆที่มาแย่งเกาะกินอยู่ตามตัวมึงนะแต่ถ้ามึงยิ่งเคลียร์เลเวลไปได้เรื่อยๆเนี่ยเมื่อมึงไปถึงขั้นสูงสุดเนี่ยเขาบอกว่ามึงจะมีความสามารถในการเอา God-like power มึงกลับมาแล้วมึงจะสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยใจของมึงกลายเป็น X-Men เหรอ X-Men นี่กระจอกกูบอกให้มึงเป็นก็เป็นแบบ X-Men ระดับแบบโอเมก้าเลเวลเป็นโอเมก้าเลเวลควบคุมมัลติเวิร์สได้ใช่คนที่ไม่ได้มีความคิดความอ่านบางคนอ่านแล้วก็คือแบบโอ้ my god แบบว่ากูมาถึงแล้วกูรู้ความลับแล้วมันก็ยิ่งพยายามจะอัปเกรดให้มากขึ้นไปอีกไอคนที่เขาเรียกว่าหัวอ่อนน่ะก็ยิ่งอินแต่คนส่วนใหญ่ที่มีสติสัมปชัญญะคนหลายคนออกมาบอกแล้วว่าเขาเคยอยู่ Scientology มานานนะแต่วันที่เขามาเปิดอ่านเอกสารเนี่ยเป็นวันที่เขาออกมาเลยไอ้เหี้ยคือมาแบบ What the hell bro มึงบางคนนี่แม่งร้องไห้ผสมกับความโกรธเลยนะเพราะรู้สึกว่าโดนหลอกเพราะว่ากว่ามึงจะมาถึงจุดเนี้ยสิ่งที่มึงจะต้องผ่านมาคือครอบครัวมึงแตกสลายถ้าไม่ใช่ว่าครอบครัวมึงมาจอยมึงกับมึงทุกคนนะหลายๆครอบครัวพังไอ้เหี้ยถามว่าทำไมถึงครอบครัวพังเพราะว่าการที่มึงจะมาเป็นสมาชิกของ Scientology ในยุคเบื้องต้นได้เนี่ยกฎมันยุบยับมากพี่บวงมันมีกฎที่หนาแน่นมากและเขาจะใช้เทคนิคทางจิตวิทยากันคนรอบตัวมึงออกไปจากตัวมึงก่อนแล้วเขาจะมีคำศัพท์พิเศษเลยว่าเขาเรียกว่า suppressive person หมายความว่าใครก็ตามที่พยายามจะตั้งคำถามมาถามมึงว่ามึงเชื่อเรื่องนี้เหรอเฮ้ยอย่าไปเชื่อนี่มันเป็นลัทธิล้าสมองคำศัพท์ใน Scientology เขาจะเตรียมมาเลยว่าถ้าคุณเจอคนพวกนี้อย่าไปคบค้ากับคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้มันเป็นวิญญาณที่เลวที่พยายามจะมาขัดขวางคุณไม่ให้คุณเนี่ยเข้าถึงการเป็นพระเจ้าได้แล้วมันมีตำรวจมันมีเจ้าหน้าที่ใน Scientology ที่มึงสามารถรีพอร์ตได้มึงสามารถโทรไปบอกได้ว่าวันนี้ฉันไปทำงานที่โรงเรียนฉันเป็นครูแล้วมีเพื่อนครูคนหนึ่งเนี่ยมาพูดว่า Scientology ไม่มีอยู่จริงนะอันนี้มันเป็นลัทธิแย่ในเรคคอร์ดของ Scientology จะจดไว้เลยว่าไอ้คนนี้เป็น suppressive person คือเป็นตัวอันตรายและเขาก็จะบังคับให้มึงอะแยกห่างออกจากคนนี้อย่างชัดเจนโดยที่เขามีการติดตามนะพอมึงแจ้งปุ๊บเขาจะติดตามแล้วว่ามึงอ่ะมีปฏิสัมพันธ์คนไหมถ้ามีเขาจะเข้ามาแทรกแซงเลยให้มึงอ่ะอยู่ห่างกับคนที่พยายามจะมาเตือนมึงแล้วหนึ่งเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นข่าวลือที่ใหญ่มากๆเลยก็คือทอมครูซเนี่ยเคยแต่งงานกับนิโคลคิดแมนแล้วก็หย่ากันแล้วบนหน้าสื่อเนี่ยเขาไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรแต่หลายคนน่ะเขาเล็งไว้ว่าเป็นเรื่องของ suppressive person เนี่ยแหละเพราะว่านอกจากไม่ให้คุยกับคนที่มาห้ามแล้วใช่ไหม Scientology ยังบอกว่ามึงไม่สามารถกินน้ำจากน้ำก๊อกได้เพราะว่าน้ำในน้ำก๊อกเนี่ยรัฐบาลใส่ยาพิษห้ามพบหมอแผนปัจจุบันที่อยู่ตามโรงพยาบาลเพราะพวกนี้ใช้ยาหลอก pseudo science real science is at Scientology only แล้วก็ยังห้ามมึงมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เรียนศาสตร์จิตวิทยามาเพราะว่าใน Scientology มองว่าศาสตร์จิตวิทยาหรือจิตแพทย์เนี่ยเป็นด้านมืดแล้วพ่อของนิโคลคิดแมนเนี่ยเป็นจิตแพทย์ชื่อดังก็เลยโดนเป็นไปได้ว่าโดนสั่งห้ามก็เลยเป็นไปได้ว่าน่าจะโดนเล็งหมายหัวว่าเป็น suppressive ทั้งที่นิโคลคิดแมนให้สัมภาษณ์ว่าไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลยเหี้ยวันดีคืนดีก็ถูกทิ้งตัวออกห่างเขาก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะโดนหมายเป้าเป็น suppressive person ก่อนอันนี้คือไม่ได้เดาจากคนภายนอกอันนี้เดาจากคนที่เคยอยู่ใน Scientology แม่งออกมาเล่าให้ฟังมันก็อ่านน่าเชื่อถือไหมก็แล้วแต่วิจารณญาณทุกท่านมันก็มีข้อน่าสังเกตอยู่มากมายที่ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าของหนึ่งในลัทธิที่กำลังล่มสลายอย่างล่าสุดนี้4 อาทิตย์ที่ผ่านมามีพอดแคสต์ชื่อดังหนึ่งที่อเมริกา
ก็ยังเอาคนสำคัญคนหนึ่งมาออกคือลอร์ดฮับบาร์ดเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเสียชีวิตไปแล้วมันมีตัวที่2มาเบอร์2เนี่ยชื่อเดวิดอะไรสักอย่างนึงซึ่งเป็นคนรันอยู่ในปัจจุบันเพราะนั้นทุกวันนี้เนี่ยเดวิดนี่คือเบอร์1แล้วเดวิดเนี่ยก็จะมีมือซ้ายมือขวาอะไรประมาณเนี้ยตัวที่แบบว่าเรียกว่าท็อปติดแล้วอะล่าสุดเนี่ยลูกแท้ๆของเบอร์2เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์พอดแคสต์ดังที่อเมริกาอันหนึ่งดังเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาอะเพิ่งจะออกมาแล้วเขาถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวท็อปมากๆเพราะว่าแม่เขาเนี่ยทำงานตรงให้กับเดวิดทำงานแบบตัวแล้วเขาออกมาไม่ได้นานเพราะว่ามันมีความเสี่ยงกับชีวิตที่จะต้องโดนปิดปากแต่ว่าวันนี้เขารู้สึกว่าเขารอดพ้นได้แล้วก็ Scientology ก็พลังมันหมดแล้วทุนเงินที่มันเคยโฟลว์เข้าไปเยอะๆในสมัย 20-30 ปีก่อนมันหายไปแล้วจากที่เมื่อก่อนเนี่ยทอมครูซกับจอห์น ทราโวลตาเคยพูดออกสื่อว่าแบบนี่คือสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผม10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจอห์น ทราโวลตากับทอมครูซไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้อย่างเด็ดขาดเดินหนีอย่างเดียวไม่คุยแล้วก็เริ่มออกอาการเป็นคนมีปัญหาทางอารมณ์เยอะขึ้นมากเรื่อยๆอย่างถ่ายหนังล่าสุดไอ้ Mission Impossible Top Gun เนี่ยก็มีคนแบบอัดคลิปมาแม่งด่าคนเป็นหมาเลยอะแม่งแบบแม่งเครียดมากอะมันไม่ได้เป็นคนใจพระจริงๆอะไรประมาณเนี้ยก็เรียกว่าเราอยู่ในยุคที่ว่า Scientology เนี่ยกำลังเข้าใกล้อวสานมากขึ้นทุกทีแล้วก็แต่ถามว่าเขายังรันอยู่ไหมเขายังรันอยู่แล้วเขายังหาคนเข้าได้อยู่ไหมยังหาได้อยู่พี่บวงมึงเชื่อก็ไหมในยุคนี้มันยังมีคนเดินไปหยิบได้อยู่แล้วมาอ่านแล้วก็ติ๊กแล้วก็แบบว่ะกูมีปัญหาว่ะเข้าไปสอบถามหน่อยสมัครยังมีอยู่ยังได้เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ยุคทองละผมคิดว่าอีก5 ปี10 ปีเนี่ยมันจะยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นว่ามันไม่สามารถสู้กระแสสังคมได้ที่อินเทอร์เน็ตมันเปิดโปงทุกอย่างขนาดนี้ที่บอกมีประเด็นอะไรจะเสริมเกี่ยวกับเรื่อง Scientology ไหมกูรู้สึกว่าพอได้ฟังเรื่องราวที่พี่บิ๊กสรุปมาหรือว่าหลายๆคนที่เคยได้ฟังจากที่ช่องในอาร์มสรุปมาเนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยเรื่องแบบนี้มึงเชื่อไปได้ด้วยเหรอที่มีไอ้เชี่ยเซนูไอ้เชี่ยระเบิดวิญญาณนิวเคลียร์เราก็ต้องมาแบบว่าแย่งกันเกิดคุณอย่าลืมนะครับว่าในสังคมเราเนี่ยมีคนที่เชื่อว่าเราเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วแล้วเราก็จะต้องเกิดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วถ้าคุณทำตัวแย่เนี่ยคุณมีโอกาสเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตด้วยหรือถ้าคุณทำตัวดีคุณได้ไปเกิดเป็นเทพด้วยคุณได้ไปเกิดเป็นเทพนะเว้ยเพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยที่การที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงมีพลังเทพในตัวจิ๊บครับคุณมีโอกาสได้ไปเกิดเป็นเทพและยิ่งไปกว่านั้นคุณสามารถเอาตัวเองออกจากลูปนี้ได้เลยโดยการพูดไม่ได้เดี๋ยวจะโดนชื่อเป็น suppressive person suppressive person มึงโดนเก็บแน่อาจารย์บวกอาจารย์โดนตัดกระเจียวแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันก็ยังหาคนเข้าไปได้เรื่อยๆแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมันเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสังคมโดยรวมด้วยว่าไอ้เชี่ยบางที่เนี่ยมันดันจุดติดแล้วคนส่วนใหญ่แม่งดันเชื่อว่าแบบเนี้ยแม่งจริงมันก็เลยทำให้คนที่เข้าไปรับรู้เข้าไปฟังเรื่องพวกนี้มันยากที่จะมานั่งในหัวตัวเองว่าเฮ้ยเชี่ยมันนี่มันเรื่องจริงเหรอวะเพราะคนส่วนใหญ่สังคมโดยรวมมันเชื่ออย่างนั้นใช่คือที่กูจะบอกว่าถ้าสังคมโดยรวมแม่งเชื่อว่าไอ้เหี้ยที่เซนูเรื่องหาเหวอะไรของแม่งเป็นเรื่องจริงเนี่ยคนส่วนใหญ่มันก็จะไม่มันจะมีคนที่น้อยหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้มีส่วนอยู่แล้วเพราะว่าจิตวิทยาหมู่มวลรวมมีผลมากคือ Scientology หลายคนให้ผมไปดูนะคนที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือน escape from Scientology คุณไปหากดดูอย่างสารคดีที่ดังๆก็คือชื่อว่า Going Clear Going Clear นี่ดังมากเพราะว่ามันเป็นคำที่ยุคนึงอ่ะพบเจอกันเยอะมากโจโรแกนเนี่ยเคยมาเล่าว่าตอนเขาอายุประมาณวัยรุ่นประมาณ25-26เขามีเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านเขาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็นเพื่อนพ่อแม่เขาอะแล้วตัวแม่ที่อยู่ใน Scientology เนี่ยมีปัญหากับสามีเพื่อนบ้านนะตัวแม่เนี่ยมีมะเร็งในตัวแต่ว่าไม่ไปหาหมอแล้ว
ตัดสินใจจะไปเข้าออดิตขั้นสูงซึ่งใช้เงินประมาณ 50,000 US ดอลลาร์ใน30 ปีที่แล้วคือมึงมีเงินก้อนเนี้ยมึงเลือกได้ว่ามึงจะไปโรงพยาบาลหรือมึงจะเข้าออดิตแล้วมันกลายเป็นว่าคนในยุคนั้นอ่ะก็งงเลยว่ามันมีคนจำนวนมากแม่งเลือกไปออดิตเข้าไปนั่งจับไอ้แท่งเฮียเนี่ยเพื่อที่จะไปเอาวิญญาณแห่งมะเร็งอะแม่งออกไปแล้วมึงก็จะหายแล้วมึงไปนั่งจับไอ้แท่งเฮียเนี่ย 50,000 มึงยิ่งเลเวลสูงเนี่ยการที่มึงจะออดิตยิ่งแพงแล้วที่สำคัญคืออะไรไอ้เฮียห้องออดิตเนี่ยที่เป็นห้องนั่งทำสมาธิบวกกับล้างบาปเนี่ยแม่งมีกล้องวงจรปิดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตที่มึงเคยเล่าความลับที่มึงเอามาเปิดเผยมึงไปเป็นพีโดไฟล์มึงเคยไปทำร้ายผู้อื่นมึงเคยติดยามึงเคยเข้าคุกมึงเคยฆ่าคนทุกสิ่งที่แม่งพูดมาแม่งเก็บบันทึกหมดแล้วคนที่พยายามจะออกมาจาก Scientology แล้วออกมาเปิดโปงโดนแบล็กเมย์หมดเอาเรื่องที่มึงเคยมาล้างบาปเนี่ยเอามายัดใส่หน้ามึงหลายคนมันเลยไม่กล้าออกมาคนที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นมีคน2 กลุ่มเท่านั้นที่กล้าพูด1คือไม่แคร์เฮียไอสัตว์มึงจะเปิดเย็ดเป็ดกูเกลียดขี้หน้ามึงขนาดนี้กูจะพูดเอามึงเดี๋ยวมึงฟ้องกูมามึงฟ้องมาคือเจ็บแค้นมากที่อาจจะทำเขาเสียเวลาเสียทรัพยากรเสียครอบครัวเสียทุกอย่างอ่ะมึงจะเปิดเรื่องกูขี้หมาอะไรเงี้ยกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าโอเคเขาอาจจะไม่ได้มีแผลในชีวิตมากไม่ได้มีชะงักติดหลังชะงักไม่ได้รุนแรงมากมึงจะพูดมึงก็พูดไปมันก็มีแค่คน2 กลุ่มนี้แหละที่ตัดสินใจออกมาพูดแล้วก็ต้องไม่อายสังคมเลยนะเพราะว่าเฮียมึงออกมาจาก Scientology มันโดนตราหน้าในสังคมอยู่แล้วไงว่าไอ้เฮียมึงแต่ผมต้องยืนยันเลยผมขอพูดเรื่องนี้อย่างแฟร์ๆว่ามันไม่มีคนปกติดีที่ไหนหรอกที่มันอยากจะเข้าไปเริ่มอยู่ในลัทธิไม่ว่าจะลัทธิอะไรก็ตามอันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่มันดังมากๆเพราะว่ามันมีทอมครูซเป็นโปรโมเตอร์ไงแต่คนที่เข้าไปอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเป็นคนที่ใสดีเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนจิตใจดีด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีพาร์ทอะไรในชีวิตที่คุณต้องการเติมเต็มมากๆแล้วซีนูมันตอบได้ถึงก็โดนซีนูดูดเข้าไปจูบแบบจูบเนี่ยคุณผลิต พรไพบูลย์วิทย์เนี่ยเขายกตัวอย่างเลยคนที่โดนแบล็กเมลเนี่ยรุ่นน้องผมชักว่าตอนบวชทีก็โดนเอามาล้อจนถึงปัจจุบันผมรู้จักรุ่นน้องคนนั้นอยู่ เครียดจัดเลยไอ้เหี้ยทำงานอยู่วันนี้ไปบวชกลับมาปรึกษาบอกพี่ผมทำไงดีผมชักว่าไว้ไม่ได้บอกพระคนอื่นรู้สึกเครียดมากรู้สึกผิดบาปไอ้สัสกูบอกให้มึงบอกพระคนอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่มึงมาบอกพวกเหี้ยเนี่ยมึงสวยไอ้สัสจำคำผมไว้นะไว้ใจใครไม่ได้อันนี้จริงอันนี้จริง